สวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้ได้อยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับนอกเหนือจากผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบบ้านๆในแบบฉบับของผมไปแล้วในหลายๆตอนที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับและรวมไปถึงในโหมดนี้ครับผมก็มีแผนอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการสร้างร้านกาแฟในฝันด้วยตัวเองของผมที่มีลักษณะเป็นทรงสไตล์จั่วเพิงว่าแงนบวกกับสไตล์โมเดิร์นอีกหนึ่งเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับซึ่งวิธีการนำเสนอก็จะนำเสนอตั้งแต่ต้นจนจบนำเสนอเป็นตอนๆเหมือนกับการนำเสนอเรื่องการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกที่ผ่านมานั่นแหละครับซึ่งคลิปของผมก็ต้องบอกครับว่าเป็นลักษณะแบบพื้นบ้านมากๆเลยครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์ตื่นตาตื่นใจมากมายนักซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมโง่มากๆนะครับในเรื่องของการทำคลิปลักษณะนั้นแต่ก็มีความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับคอนเซปต์ในการสร้างร้านกาแฟในฝันของผมนะครับก็จะคล้ายๆกับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกที่ผ่านมาครับก็เนื่องจากว่าผมต้องการที่จะควบคุมแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างลงเนื่องจากว่าผมมีทุนไม่มากนะครับก็เลยมีความคิดที่อยากจะทำเองโดยการออกแบบเองซื้อของเองและก็คุมงานเองนะครับเพราะจากการศึกษาผมพบว่ามันสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายลงได้เกือบ3เท่าตัวนะครับถ้าเกิดเราทำเองแทนที่เราจะไปจ้างบริษัททำบ้านทำให้เรานะครับแต่ก็ต้องแลกมากับความยากลำบากในการวางแผนควบคุมจัดการของตัวเราเองนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีเงินเยอะก็สามารถไปจ้างบริษัทรับเหมาทำบ้านเนี่ยทำให้เองได้เลยจะได้ไม่ต้องมาคิดกังวลลำบากเหมือนกับผมนะครับโดยผมมีขั้นตอนในการทำทั้งหมด10ขั้นตอนดังนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นหัวข้อเรื่องการสร้างร้านกาแฟในฝันด้วยตัวเองในตอนที่ 1เกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบวางผังครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจใต้ข้างล่างคลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับครับตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ผังเลเยอร์ของผมที่ได้มีการออกแบบไว้นะครับก็จะมีลักษณะตามนี้ครับก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ 1.5 ไร่ครับก็จะเห็นว่าทางเข้าออกก็อยู่โซนด้านหน้าครับมีลานจอดรถตรงจุดนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักสไตล์นอร์ดิกของผมครับตรงนี้มีร้านมินิบาร์ตรงจุดนี้ครับแล้วก็มีศูนย์อาหารอยู่ตรงจุดนี้นะครับมีห้องน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ด้านหลังก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆสัก9หลังครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดยูทิลิตี้ควบคุมพวกน้ำบาดาลไฟฟ้าตรงจุดนี้ครับในส่วนของร้านกาแฟในฝันผมก็จะอยู่ตรงจุดด้านหน้าตรงนี้ครับมีขนาดอยู่ที่10 เมตรคูณ8 เมตรคูณ3 เมตรครับก็ผมก็มองว่าถ้าเกิดรถเข้ามาก็จะมาจอดตรงโซนนี้ครับแล้วก็เดินมากินกาแฟที่ร้านผมอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็นี่ก็เป็นการวางแผนของผมในครั้งนี้ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นป้ายบอกโปรเจกต์ของผมนะครับถึงทางคาเฟ่นะครับแล้วก็ตรงนั้นครับที่เราดูกันก็จะเป็นบ้านพักนะครับสไตล์นอร์ดิกที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็จะเป็นร้านค้าตรงนี้นะครับก็จะมีคาเฟ่ร้านกาแฟของผมตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นร้านร้านกับข้าวนะครับก็จะเป็นห้องน้ำตรงนู้นนะครับส่วนข้างหลังก็ที่วางไว้ก็จะอาจจะเป็นในส่วนของรีสอร์ทที่มองไว้นะครับจุดนู้นก็จะเป็นยูทิลิตี้ของผมนะครับน้ำบาดาลจุดน้ำบาดาลแล้วก็ในส่วนของไฟระบบไฟนะครับตัวร้านกาแฟนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการผมเป็นยังไงบ้างนะครับวิธีการทำแบบง่ายๆซึ่งผมได้ออกแบบเองนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างของร้านกาแฟในฝันของผมนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการออกแบบเนี่ยผมก็จะใช้การเขียนเป็นเส้นรูปภาพลักษณะนี้ครับลงในโปรแกรม Excel นะครับซึ่งก็ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่สถาปนิกหรือช่างออกแบบบ้านมืออาชีพนะครับฉะนั้นวิธีการของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบบ้านๆลูกทุ่งมากเลยก็จะใช้ลักษณะแบบนี้ครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องบอกตัวเองก่อนว่าผมต้องการที่จะอยากได้ร้านกาแฟทรงลักษณะไหนนะครับซึ่งผมก็คิดไว้ว่าผมอยากจะได้เป็นทรงแบบมี
ยกสูงมีด้านหน้าออกมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีสไตล์ในเรื่องของจั่วเพิงไม้แหงนให้มันสูงให้มันดูเด่นตานิดนึงนะครับก็จะเอามาผสมผสานกันนะครับซึ่งผมก็ต้องไปค้นหามาจากอินเทอร์เน็ตบ้างใน YouTube บ้างดูจากหลายที่นะครับแล้วก็มาครีเอทในการออกแบบเองนะครับซึ่งก่อนอื่นก็ต้องดูในเรื่องของสเปคก่อนว่าเราจะต้องออกแบบให้มันมีทรงลักษณะไหนก่อนที่จะไปเขียนแบบเป็นดีเทลในแต่ละตัวนะครับก็จะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอย่างดีเทลแรกเนี่ยผมก็จะบอกว่าผมต้องการตอหม้อที่ฐานแผ่ขนาด80 x 80 ซนนะแล้วก็สูง 1.7 เมตรถ้าฝังดินแล้วให้มันสูงโผล่จากพื้น 0.8 เมตรผมต้องมาออกแบบสเปคของฐานก่อนก็คือตอหม้อลักษณะนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ในส่วนของถัดมาอย่างเงี้ยครับก็ดูในเรื่องของตัวร้านจะต้องมีขนาดอยู่ที่10 x 8 x 3 เมตรนะก็ยกสูง 0.8 เมตรจะทำให้ลักษณะทรงจั่วพึงม้าแหงนบวกโมเดิร์นอย่างเงี้ยครับก็ออกแบบคร่าวๆครับอย่างสเปคของฝ้าเพดานนะครับก็จะเป็นแบบเรียบนะครับก็จะใช้สมาร์ทบอร์ดสีขาวก็จะกำหนดว่าจะหนาสัก4 มิลลิเมตรก็พอผนังด้านในก็จะบุเป็นสมาร์ทบอร์ดสีขาวหนา8 มิลลิเมตรนี่ครับคร่าวๆครับในส่วนของหลังคาก็ใช้เมทัลชีทนะใช้รอน750ความหนาสัก 0.35 มิลลิเมตรไม่เอา PE โฟมดีกว่าว่าเดี๋ยวมันแพงครับก็จะเป็นลักษณะของแผ่นเมทัลชีทเพียวๆครับสีดำด้านนะครับก็จะใช้แค่นี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกระเบื้องนะครับก็จะใช้กระเบื้องตอนแรกเนี่ยผมวางไว้ว่าจะเป็นใช้แผ่นพื้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนกระทันหันมาใช้กระเบื้องพื้นนะครับเพราะว่าต้องการที่จะลดต้นทุนนะครับอะไรคืออยากให้มันถูกกว่านิดนึงประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องนะแล้วก็อาจจะมีเป็นระเบียงด้านหน้าใช้แผ่นไม้ปูอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผนังด้านนอกนะครับผนังด้านนอกก็จะใช้เป็นเมทัลชีทเหมือนกันนะครับในการที่จะมุงนะครับก็จะใช้รอนผนังไซดิ้ง820นะครับหนา 0.35 มิลลิเมตรสีดำด้านก็จะไม่มี PU โฟมเช่นเดียวกันนะครับบันไดก็ด้านหน้าด้านหลังอันนี้ก็คือมีการออกแบบคร่าวๆไว้ก่อนที่จะไปทำดีเทลที่ละเอียดกว่านี้นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูการออกแบบโครงสร้างในแต่ละเซกชันนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าโครงสร้างร้านกาแฟตรงนี้ครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่10 เมตรนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือโซนของระเบียงไม้ด้านหน้าครับอยู่ที่6 เมตรครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นระเบียงบันไดทางขึ้นตรงนี้เขาจะอยู่ที่4 เมตรครับก็ในตัวห้องด้านในตรงนี้ก็จะใช้เป็นห้องกระจกทั้งหมดนะครับความสูงของตัวร้านอยู่ที่3 เมตรครับก็ยกสูงจากพื้นดินอยู่ที่ 0.8 เมตรอย่างที่แจ้งไว้ตอนต้นนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านบนนะครับก็จะมีโครงสร้างหลังคาก็จะมี2จุดหลักก็คือตรงจุดนี้ครับก็จะเป็นตัวเพิงที่มีการถ่ายออกมาด้านหน้าเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับก็จะเป็นหลังคาที่รับกับตัวเสาเอียงอยู่ที่10 องศาทั้งหมด3 ต้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เมทัลชีทรอนมาตรฐาน750สีดำด้านครับส่วนด้านบนสุดนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาสไตล์จั่วเพิงม้าแหงนตรงนี้ครับก็จะใช้เมทัลชีทรอนมาตรฐาน750สีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นด้านข้างเป็นผนังด้านบนนะครับก็จะใช้ผนังเมทัลชีทรอน820สีดำด้านนะครับในการที่จะปิดซึ่งภาพรวมของโครงสร้างด้านหน้าก็จะมีลักษณะดังนี้ครับถัดไปครับก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างด้านหลังนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าขนาดความกว้างก็จะอยู่ที่10 เมตรนะครับก็จะมีฝั่งของบันไดทางขึ้นเป็นบันไดปูน3 ขั้นตรงนี้นะครับก็จะกว้างอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับความสูงตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 0.8 เมตรครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโซนผนังด้านหลังก็จะใช้ผนังเมทัลชีทรอนผนัง820สีดำด้านปิดตรงนี้ครับแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นห้องกระจกนะครับความสูงของตัวร้านก็อยู่ที่3 เมตรนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นผนังปิดด้านหลังผมก็จะออกแบบ
ให้ใช้ผนังเมทัลชีทรอนผนัง820สีดำด้านนะครับด้านบนก็จะเป็นหลังคาทรงจั่วเพิงม้าแหงนนี่ครับก็จะใช้เมทัลชีทรอนมาตรฐาน750สีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของโครงสร้างด้านหลังซึ่งก็จะค่อนข้างตรงข้ามกับด้านหน้าที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับก็จะเห็นว่าความกว้างตรงนี้ก็จะอยู่ที่8 เมตรนะครับก็จะมี2ส่วนหลักก็คือส่วนที่เป็นระเบียงไม้ทางขึ้นตรงนี้ครับอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกระจกนะครับก็จะอยู่ที่5 เมตรครับอันนี้ก็จะเป็นตรงด้านหลังครับที่เป็นบันไดทางขึ้น3 ขั้นนะครับตรงนี้นะครับความสูงของตัวร้านก็ตรงฐานก็อยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับส่วนในตัวร้านนี่ก็อยู่ที่3 เมตรนะครับในเรื่องของโครงสร้างหลังคาครับถ้าฝั่งนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีหลังคาที่ถ่ายมาจากเนี่ยครับเป็นตัวจั่วเพิงไม้แหงนนะครับก็จะลงมาด้านข้างตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาที่ถ่ายมาด้านหน้านะครับรับกับเสาที่ยาว10 องศาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับซึ่งทั้ง2ส่วนนี้ก็จะใช้เป็นเมทัลชีทรอนมาตรฐาน750สีดำด้านนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับความกว้างของตัวหลังคาทั้งส่วนที่เป็นตัวร้านแล้วก็ตรงระเบียงไม้ด้านหน้าตรงนี้ครับรวมกันก็จะอยู่ที่ 9.5 เมตรนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบของฝั่งด้านข้างด้านซ้ายครับตามนี้ครับถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างด้านข้างฝั่งขวานะครับก็จะเห็นว่าความกว้างของตัวร้านตรงนี้ครับก็จะอยู่ที่8 เมตรนะครับก็จะแยกเป็น2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นระเบียงไม้ตรงนี้ครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 3.5 เมตรครับก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็กว้าง2 เมตร1 ขั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวห้องตัวในร้านนะครับก็จะดูฝั่งนี้ก็จะเป็นผนังปิดทึบนะครับก็จะใช้เมทัลชีทรอนผนัง820สีน้ำด้านในการปิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบันไดด้านหลังนะครับก็คือกว้าง1 เมตร3 ขั้นนะครับในส่วนของฐานที่ยกสูงของตัวร้านก็คืออยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับความสูงของตัวร้านอยู่ที่3 เมตรครับในส่วนของตัวด้านบนนะครับก็จะเห็นว่าก็จะมีหลังคาอยู่2 จุดก็คือจุดที่เป็นตัวหลังคาจั่วเพิงไม้แหงนตรงจุดนี้ครับที่ถ่ายไปด้านหลังนะครับแล้วก็หลังคาทรงโมเดิร์นนะครับที่ถ่ายมาด้านหน้ารับกับตัวเสาเอียง10 องศาซึ่ง2 จุดนี้ก็จะใช้เมทัลชีทรอนมาตรฐาน750สีดำด้านนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นผนังด้านบนนะครับซึ่งผมก็จะปิดโดยเมทัลชีทรอนผนัง820สีดำด้านนะครับทั้งจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับขนาดความกว้างของหลังคาด้านบนตรงนี้ก็คืออยู่ที่6 เมตรนะครับภาพรวมของความกว้างหลังคาทั้งหมดทั้ง2 จุดนี้2 ส่วนนี้ก็คืออยู่ที่ 9.5 เมตรครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดโครงสร้างของด้านข้างนะครับฝั่งขวาครับถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างของฐานรากนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าขนาดความกว้างของตัวร้านกาแฟนะก็อยู่ที่10 เมตรนะครับความลึกก็จะอยู่ที่8 เมตรครับซึ่งถ้าเรามองดูภาพนี้เราก็จะเห็นในเรื่องของการออกแบบพื้นที่อยู่ที่ทั้งหมด3 ส่วนหลักๆนะครับในส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นตัวร้านครับก็อยู่ตรงจุดนี้ครับนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นตัวพื้นที่ระเบียงไม้ด้านหน้าครับตรงจุดนี้ครับแล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นตัวระเบียงทางขึ้นด้านหน้านะครับก็จะเป็นจุดนี้ครับก็จะเห็นเป็นซอยเป็นเส้นตรงนี้ครับซึ่งในส่วนของตัวฐานของตัวในร้านนะครับก็คือจุดนี้แล้วก็ตัวระเบียงไม้ด้านหน้าตรงนี้ครับที่เป็นสีเหลืองตรงนี้ครับก็จะมีการใช้เสาที่เป็นตอหม้อฐานแผ่80 คูณ 80 เซนติเมตรสูง 1.7 เมตรนะครับตรงนี้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่22 ต้นนะครับที่เห็นเป็นสีตัวม่วงๆเข้มๆตรงนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัวตอหม้อที่เป็นสีชมพูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตอหม้อทางขึ้นของระเบียงทางขึ้นด้านหน้านะครับจุดนี้6 ต้นรวมทั้งหมดก็จะใช้ตอหม้อทั้งหมด28 ต้นนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะมีการเทคอนกรีตตรงจุดนี้ครับจุดที่เป็นตัวในร้านนะครับทั้งจุดที่เป็นในตัวร้านเองแล้วก็จุดที่เป็นระเบียงด้านหน้านะครับก็จะใช้
คอนกรีต C180 เทหนาที่10 เซนติเมตรครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใช้ตอหม้อแล้วก็เอาแผ่นเหล็กวางแล้วก็แผ่นพื้นวางเฉยๆครับไม่ได้ใช้คอนกรีตในการเทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของบันไดด้านหลังอยู่จุดนี้ครับแล้วก็บันไดด้านหน้าก็อยู่จุดนี้นะครับภาพรวมของงานฐานรากของร้านกาแฟก็จะภาพออกมาทรงนี้นะครับถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบดีเทลด้านในร้านกาแฟนะครับก็จะเห็นภาพตามนี้ครับก็คือความกว้างอยู่ที่10 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่8 เมตรครับซึ่งก็จะเห็นว่าก็จะมีดีเทลหลักๆอยู่ทั้งหมด3ส่วนก็คือส่วนที่เป็นในตัวร้านตรงจุดนี้ครับแล้วก็จุดที่เป็นตัวระเบียงไม้ด้านหน้าร้านนะครับแล้วก็จุดที่เป็นตัวระเบียงทางขึ้นตรงบันไดทางตรงนี้นะครับซึ่งอธิบายในส่วนของตัวในร้านก่อนนะครับตัวในร้านเนี่ยก็จะเป็นโซนด้านในที่ค่อนข้างที่จะกว้างกว่าทุกโซนนะครับก็จะเป็นโซนกระจกตรงจุดนี้ครับแล้วก็มีโต๊ะตรงนี้ครับแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์อยู่ตรงจุดนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนprivate ด้านหน้านิดนึงนะครับตรงนี้นะครับจุดที่2ก็คือจะเป็นจุดพื้นที่ระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะมีโซนของโต๊ะนั่งนะครับมีประตูเข้าไปในร้านตรงนี้ครับแล้วก็จะมีม้านั่งนะครับด้านข้าง2ฝั่งอยู่จุดนี้ครับแล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นโซนของระเบียงทางขึ้นนะครับก็จะมีบันไดแล้วก็พื้นทางขึ้นตรงนี้นะครับมีแล้วก็เดินเข้ามาตรงจุดระเบียงไม้ด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับจุดของบันไดทางขึ้นด้านหลังตรงจุดนี้ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมของดีเทลคร่าวๆของด้านในนะครับก็จะเป็นไปตามนี้ครับถัดมาครับก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างหลังคานะครับซึ่งถ้าดูตรงจุดนี้ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะดูลำบากนะครับว่าเส้นเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในจุดตรงนี้ก่อนแล้วกันเพื่อความเข้าใจที่มันง่ายขึ้นนะครับตัวเส้นสีม่วงตรงนี้ครับก็จะใช้แทนอาเสเหล็กอาเสที่ใช้เหล็ก4x4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับสีเขียวครับสีเขียวนี่ก็จะใช้แทนอาเสถักโดยใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับสีแดงครับก็คือจุดพวกนี้ครับที่เป็นตัวดั้งและคานวางบนดั้งตรงนี้ครับก็จะใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับทั้งตัวที่เป็นตัวดั้งนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นคานวางบนดั้งนะครับแล้วก็สีน้ำเงินครับพวกนี้ครับก็จะเป็นจันทันนะครับก็จะใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สีชมพูนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแปรครับก็คือจะใช้เหล็ก 2x1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับโครงสร้างโดยรวมของหลังคาก็จะใช้เหล็กนะครับที่มีความหนา 1.2 มิลลิเมตรถ้าส่วนใหญ่นะครับยกเว้นแค่ตัวอาเสเท่านั้นนะครับที่ผมใช้ 4x4 นิ้วนะครับก็คือที่มันเป็นตัวที่ใช้รัดพวกคอเสาต้นเสานะครับก็จะใช้ความหนาที่ 2.0 มิลลิเมตรนะครับทีนี้เราก็มาดูครับว่าในส่วนของดีเทลของตัวแบบนะครับตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักก็คือส่วนที่เป็นหลังคาของตัวจั่วเฟืองไม้แหงนตรงโซนนี้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นหลังคาสำหรับตัวหลังคาโมเดิร์นนะครับที่อยู่ตรงระเบียงไม้ด้านหน้าครับก็คือจุดนี้ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหลังคาที่มันเป็นเฟืองไม้แหงนก่อนนะครับคือตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าเนี่ยครับตัวรัดคอเสาที่บอกไปครับสีม่วงเนี่ยครับต้องรัดไว้ก่อนก็จะใช้ตัวอาเสเหล็ก 4x4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็จะมีตัวเนี่ยครับสีเขียวคือคานนะครับอาเสถักผมเรียกอาเสถักนะครับใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับที่ระยะห่าง 1 เมตรนะครับสีเขียวก็จะถักให้แน่นขึ้นนะครับถัดมาก็จะเป็นตัวดั้งครับดั้งตรงจุดนี้ครับที่ดั้งที่ต่อจากตัวอะไรนะอาเสนะครับขึ้นมานะครับก็จะใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับอันนี้สูง3 เมตรเลยด้านหน้านะครับให้มันสูงนิดนึงแล้วก็จะมีคานวางบนดั้งอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะใช้เหล็ก 4x2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับจุดนี้ก็จะวางนะครับเป็นอย่างนี้เป็นลำดับไปแล้วก็จะมีตัวจันทันนะครับสีน้ำเงินตรงนี้ครับจันทันนี้ก็ใช้เหล็ก
4 คูณ 2 หนา 1.2 มิลลิเมตรระยะห่างการวางบนตัวคานวางบนดั้งเนี่ยก็จะคือห่าง 1.2 เมตรนะครับก็จะวางไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นตัวแปรครับสีชมพูตรงนี้ก็จะวางขวางเพื่อที่สำหรับเป็นเหล็กที่ใช้ยึดกับเมทัลชีทนะครับก็จะใช้เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับระยะห่างอยู่ที่ 0.8 เมตรครับถัดมาครับก็จะเป็นโครงสร้างหลังคาฝั่งของระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นทรงโมเดิร์นนะครับตรงจุดนี้ครับก็จะเห็นว่าผมก็จะมีการออกแบบวางตัวคานไว้ก่อนตัวเสถักไว้ก่อนสีเขียวๆเนี่ยครับก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 2 หนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางไว้นะครับเป็นแนวบนหัวเสาไว้นะครับแล้วก็จะมีตัวจันทันนะครับเนี่ยครับสีน้ำเงินครับจันทันนี้ก็จะใช้เหล็ก4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับการวางระยะห่างที่ 1.2 เมตรนะก็จะวางลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะใช้เหล็กแปรครับสีชมพูตรงนี้ครับเนี่ยฮะก็จะใช้เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็วางขวางระยะห่างที่ 0.8 เมตรนะครับเพื่อที่จะรองรับตัวหลังคาเมทัลชีทนะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดหลังคานะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงเพราะว่าผมก็มีการใช้วิธีการคือขีดเส้นเอานะครับก็จะขีดว่ามันเป็นเหล็กอะไรนะครับแล้วก็จะแยงไปว่าเหล็กตัวนี้คืออะไรเหล็กตัวนี้คืออะไรครับยกตัวอย่างอย่างเนี้ยเหล็กตัวนี้ก็แยงไปบอกว่าเป็นแปร2 คูณ 1ใช้เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับวางที่ระยะห่าง 0.8 เมตรนะครับก็ทำแบบบ้านๆลูกทุ่งลักษณะนี้ครับเพื่อให้ผมเนี่ยเองเข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องคำนวณพวกราคาเหล็กแล้วก็จำนวนเหล็กที่จะต้องใช้อีกว่าจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการออกแบบหลังคาคร่าวๆของผมในครั้งนี้นะครับครับลำดับถัดไปครับหลังจากที่ผมได้อธิบายเกี่ยวกับดีเทลโครงสร้างทั้งหมดสำหรับการทำร้านกาแฟในฝันของผมไปแล้วนะครับก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นการนำมาถ่ายลงในตารางที่จะคำนวณออกมาเป็นวัสดุอะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างที่จะต้องมีการประเมินคร่าวๆว่าร้านกาแฟในฝันผมตรงนี้ผมจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะออกมาในรูปนี้นะครับซึ่งวิธีการของผมก็ใช้หลักการพื้นๆง่ายๆเหมือนเดิมก็คือเอาจากแบบตรงนี้ครับว่าเราออกแบบไว้ว่ามันจะต้องใช้เหล็กกี่เส้นนะครับเหล็กอะไรบ้างก็จะนำตรงนั้นเนี่ยมาถ่ายลงในตาราง Excel ด้านล่างตรงนี้ครับซึ่งผมก็จะออกแบบให้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับก็คือถ้าดูตามหัวข้อด้านบนตรงนี้ครับว่าตรงจุดนี้ครับหมายเลขตรงนี้นะครับเป็นอะไรนะครับมันคือชื่ออะไรแล้วก็รายการที่จะใช้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ตำแหน่งที่จะทำการมาคำนวณนี่มันคืออะไรนะครับความยาวนะครับคำนวณตามแบบเท่าไหร่ความยาวทั้งหมดที่จะต้องใช้เท่าไหร่นะครับอุปกรณ์ที่จะต้องใช้มันคืออะไรนะครับแล้วก็จำนวนการคำนวณที่ได้แล้วก็คำนวณจริงอีกนะครับแล้วก็ราคาต่อชิ้นเนี่ยมันกี่บาทนะครับราคารวมเท่าไหร่กี่บาทนะครับราคาสะสมนะครับสถานที่ที่จะต้องซื้อที่ไหนมาเนี่ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเราดูว่าเราทำไปแล้วนะหรือยังไม่ได้ทำซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อมาเนี่ยครับแล้วก็หมายเหตุว่าจะซื้อที่ไหนยังไงนะครับทีนี้ในส่วนของเพื่อให้ดูง่ายครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าอย่างกรณีนี้ครับในตรงจุดนี้ครับโครงสร้างฐานรากนะครับโครงผนังม้านั่งตรงนี้ครับในหัวข้อที่2ตรงนี้ครับรายการที่เราจะต้องซื้อก็คือว่าเสาร้านนะครับยาว3 เมตรรอบตัวร้านนี้เราต้องการอยู่ที่ตามแบบเนี่ยทั้งหมด11 ต้นนะครับความยาวทั้งหมดที่ต้องใช้คืออันนี้คือ33 เมตรก็คือ11 คูณ 3เพราะว่าเสาต้นละ3 เมตรใช่ไหมครับก็จะเป็น33 เมตรนะครับเราจะใช้เหล็กกล่องดำนะครับขนาด5 คูณ 5 นิ้วนะครับ
ยาว6 เมตรนะครับอันนี้คือสเปคของเหล็กนะครับเราก็เอาเนี้ยมาคำนวณว่ามันต้องใช้เหล็กกี่ท่อนนะครับก็หาร6เอาตัว33เนี่ยฮะ33 เมตรเนี่ยมาหาร6ก็จะได้อยู่ที่ 5.5 ท่อนทีนี้เวลาเราซื้อเราซื้อเศษไม่ได้เราต้องซื้อจำนวนเต็มก็คือซื้อที่6ท่อนนะครับซึ่งท่อนหนึ่งเราเช็คราคาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่2,087 บาทคูณออกมาก็ได้ที่ 12,000 นะครับแล้วก็ราคาสะสมก็สะสมไปเรื่อยๆครับซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ยฮะผมจะซื้อของที่ไทยวัสดุนะครับหลักๆที่ผมซื้อในการทำโปรเจกต์ของผมก็คือซื้อที่ไทยวัสดุสีฟ้านะครับ TWS แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือสีเหลืองก็จะเป็น GBH ก็คือ Global House นะครับหลักๆส่วนอื่นก็จะเป็นทั่วๆไปที่ซื้อในละแวกนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับรายละเอียดดีเทลและค่าใช้จ่ายของผมง่ายๆลักษณะนี้นะครับก็จะไล่ไปครับว่าโครงสร้างฐานรากเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวตึงแนวก่อนมันดูยากนะครับปึ๊บโอเคก็เดี๋ยวไล่ไปนะครับอันนี้คือเป็นโครงสร้างฐานรากนะครับก็จะไล่ไปนะครับอย่างสีขาวเนี่ยก็จะเป็นหาซื้อในละแวกนั้นอย่างเงี้ยครับอย่างการเทพื้นอย่างเงี้ยผมต้องใช้ C-Pack อย่างเงี้ยครับผมต้องใช้ร้านอยู่ในละแวกนั้นเพราะว่ามันก็ต้องหาที่ใกล้ๆนะครับก็จะไล่ไปอย่างนี้ครับแล้วก็อย่างตัวเนี่ยครับพื้นด้านในตัวร้านเนี่ยครับก็จะมีอะไรบ้างครับจะมีลักษณะของโครงบันไดนะครับอย่างเงี้ยผมสีเหลืองเนี่ยผมจะซื้อที่ Global House นะครับเพราะว่าเวลาซื้อเนี่ยผมก็จะดูว่าที่ไหนให้ถูกสุดผมก็ซื้อที่นั่นนะครับก็คือโทรไปถามเซลล์เขาก่อนนะครับเพื่อดูว่าตรงไหนถูกและราคาเหล็กตัวนี้นะครับอันไหนถูกก็ไปซื้อที่นั่นนะครับก็เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าเช็คข้อมูลก่อนนะครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวอย่างนี้คือยังไม่ได้ทำนะครับผมจะแบงค์ไว้อยู่นะครับแล้วก็จะไล่ไปครับอย่างนี้เป็นโครงสร้างหลังคานะครับจะซื้อเหล็กอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเมทัลชีทอย่างเงี้ยครับก็มีการออกแบบไว้ก็จะซื้อที่ตรงนี้ครับที่ CC สารคามผมก็จะใช้สีชมพูนะครับก็จะไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นโครงหลังคานะครับระเบียงไม้โซน B นะครับก็จะไล่รายละเอียดรายการตำแหน่งนะครับใช้อุปกรณ์อะไรนะครับจำนวนที่ต้องซื้อเท่าไหร่นะครับซื้อที่ไหนนี่ครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นระเบียงบันไดไม้นะครับก็จะไล่มานี่ครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นผนังปิดนะครับก็จะใช้เมทัลชีทเนี่ยก็จะซื้อที่นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับก็ติดห้องกระจกก็จะใช้กระจกใสหนา5 มิลลิเมตรนะครับขอบอลูมิเนียม 1.5 มิลลิเมตรอย่างเงี้ยครับก็จะซื้อที่อันนี้ครับที่ตรงเนี่ยครับที่อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็อุปกรณ์หน้าต่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผนังปิดด้านข้างต้องมาไล่ดูครับว่าเราจะต้องเอาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะต้องซื้ออะไรบ้างนะครับคำนวณออกมาเป็นตัวเลขนะครับซื้อที่ไหนครับงานฝ้าเพดานครับก็ฝ้าเพดานส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะของพวกสมาร์ทบอร์ดซะเยอะนะครับพวกเพดานโครงเคล้าต่างๆนะครับแล้วก็ชุดซิงค์ล้างอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็จะซื้อที่หลังนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์กาแฟอย่างเงี้ยครับก็อันนี้ก็ยังแบงค์ไว้อยู่นะครับแล้วก็ระบบประปาพวกนี้ก็การต่อข้อประปาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ระบบไฟนะครับระบบไฟก็จะออกแบบก็จะใช้คอน sumer เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีโคมไฟอะไรตรงไหนบ้างซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยครับพัดลมระเบียงไม้นะครับแล้วก็มีค่าช่างนะค่าช่างก็ต้องวางเป็นสเตจไว้ว่าสเตจนี้จะต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยครับแล้วก็สเตจนี้จ่ายเท่าไหร่ก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมคำนวณมาที่กรณีที่ต้องทำเองครับก็คืออยู่ที่430,000นะครับก็คือตัวเลขประมาณนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดทำจริงๆมันก็คงจะใช้เยอะกว่านี้แหละนะครับมันก็ต้องน่าจะบวกเพิ่มนะครับถ้าเกิดบวกสัก100,000อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เดี๋ยวว่าทีนึงถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะครับ
ก็ตรงราคาเนี้ยครับผมเคยสอบถามผู้รับเหมาไปก่อนหน้านี้นาทีหนึ่งว่าผมต้องการทำร้านกาแฟสเปคแบบนี้นะครับคร่าวๆแบบเนี้ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับก็คำตอบที่ได้มาคือถ้าเงินแค่เนี้ยครับได้แค่ฐานรากครับซึ่งมุมมองผมคือโอ้โหถ้าเกิดทำเองเนี่ยครับมันน่าจะลดลงได้เยอะนะครับถ้าเกิดให้ช่างทำเนี่ยผมว่าน่าจะตกเกือบจะ2 ล้านได้มั้งครับแต่ว่าถ้าทำเองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งผมก็มองว่ามันก็น่าจะคุ้มหรือเปล่าอันนี้ก็คือผมก็เลยลองมาทำดูนะครับแล้วก็จะนำเสนอเป็นคลิปเป็นตอนๆให้เพื่อนๆได้รับฟังด้วยนะครับเป็นสเต็ปไปครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการสร้างร้านกาแฟในฝันด้วยตัวเองของผม ซึ่งในตอนที่ 1นี้เกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบและวางผังเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะเป็นทฤษฎีแล้วก็ตัวเลขค่อนข้างมากนะครับส่งผลให้ตัวคลิปอาจจะมีความยาวนิดนึงนะครับโดยผมเองก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูคลิปแรกเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแล้วการดูในคลิปถัดๆไปก็จะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นนะครับโดยผมก็ต้องออกตัวก่อนครับว่าผมไม่ใช่สถาปนิกหรือช่างออกแบบบ้านมืออาชีพนะครับฉะนั้นในส่วนของเนื้อหาหรือคำพูดที่ได้มีการอธิบายไปในคลิปก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง 100%ก็รบกวนเพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมนำเสนอได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันรวมไปถึงอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่อยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นตอนที่ 2ครับเกี่ยวกับเรื่องงานฐานรากครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ